ใน1นาทีขณะที่เรากำลังนำเสนอคลิปนี้มีเด็กทารกเกิดขึ้น278คนทั่วโลกแต่ในญี่ปุ่นนั้นมีเพียง 1.4 คนในอิตาลี 1.1 คนและในเกาหลีใต้แค่ 0.9 คนเท่านั้นตัวเลขเหล่านี้กำลังบอกเส้นทางใหม่ของทิศทางของอนาคตโลกการวิเคราะห์จากรัฐบาลญี่ปุ่นเผยว่าแม้จะใช้งบประมาณเทียบเท่า 1% ของ GDP หรือประมาณ5ล้านล้านเยนเพื่อแก้ไขปัญหาอัตราการเกิดที่ต่ำแต่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง 0.05 ถึง 0.1% เท่านั้นสิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามว่าหากความเจริญก้าวหน้ากลับทำให้ประชากรลดลงแล้วเราควรจะเรียกสิ่งนี้ว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลวของอารยธรรมกันแน่วันนี้อับดุลไททูบจะเจาะลึกเรื่องราวของปัญหาในหลายๆประเทศทั่วโลกที่ดูเหมือนจะค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆใน7ประเทศเผชิญวิกฤตสังคมผู้สูงวัยกันครับ 1. ญี่ปุ่นครองตำแหน่งประเทศที่มีสัดส่วนผู้สูงอายุสูงที่สุดในโลกโดย 29.3% ของประชากรนั้นมีอายุ65ปีขึ้นไปและ 10% มีอายุเกิน80ปีกำลังแรงงานหดตัวจาก 69.3 ล้านคนในปี 2023 คาดว่าจะเหลือ 49.1 ล้านคนในปี 2050 และสิ่งนี้ทำให้สังคมญี่ปุ่นกลายเป็นสังคมสูงวัยระดับสุดขั้วหรือ Hyper Age Societyอัตราเกิดลดลงสู่ระดับต่ำสุดที่ 1.2565 ในปี 2022 สาเหตุจากวัฒนธรรมของการทำงานเข้มข้นชั่วโมงยาวนานและค่าครองชีพสูงการวิเคราะห์แสดงว่าแม้ใช้งบ 1% ของ GDP แต่อัตราเกิดจะเพิ่มเพียง 0.05 ถึง 0.1% และการลดช่องว่างงานบ้านระหว่างเพศจะเพิ่มอัตราเกิดเพียง 0.1%กำลังแรงงานของญี่ปุ่นกำลังหดตัวอย่างรวดเร็วซึ่งการลดลงของแรงงานนี้บีบให้รัฐบาลต้องดึงผู้สูงอายุและสตรีเข้าสู่ตลาดแรงงานมากขึ้นปัจจุบันมีผู้สูงอายุ 13% ของแรงงานทั้งหมดซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในโลกนโยบายการนำเข้าแรงงานต่างชาติเริ่มเห็นผลในปี 2024 มีแรงงานต่างชาติ 2 ล้านคนแต่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดแรงงานที่หดตัวญี่ปุ่นในตอนนี้จึงกลายเป็นเหมือนสนามทดลองว่าเทคโนโลยีและการเพิ่มจำนวนแรงงานต่างชาตินั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ 2. อิตาลีมีสัดส่วนผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป24% ของประชากรสูงที่สุดในสหภาพยุโรปสัดส่วนผู้มีอายุเกิน80ปีเพิ่มจาก 3.3% ในปี 1991 เป็น 7.7% ในปี 2024 และขณะที่ปัญหาหลักคืออัตราเกิดต่ำสุดที่ 6.3 คนต่อประชากร 1,000 คนทำให้อัตราผู้เสียชีวิตมากกว่าอัตราเกิดต่อเนื่องมาหลายปีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโมลิสชี้ว่าโครงสร้างครอบครัวแบบดั้งเดิมที่ผู้สูงอายุอยู่กับลูกหลานเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากรัฐบาลของจอร์เจียเมโลนีพยายามส่งเสริมการเกิดผ่านนโยบายสนับสนุนครอบครัวโดยการให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยดอกเบี้ยต่ำสำหรับคู่รักที่มีลูกและเพิ่มวันลาคลอดสำหรับพ่อแต่ผลลัพธ์นั้นยังไม่เห็นชัดเจนขณะที่วัฒนธรรมดอเชวิต้าหรือชีวิตวัยหวานที่เคยเป็นเอกลักษณ์ของอิตาลีกำลังเผชิญกับความจริงที่ขมขื่นเมื่อสถานบันเทิงกลางคืนร้านอาหารและโรงภาพยนตร์ต้องปิดตัวลงเพราะขาดลูกค้าวัยรุ่นและครอบครัวหนุ่มสาวอิตาลีกำลังเผชิญกับสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าการลงทุนที่หายไปในอนาคตเมื่อเงินภาษีส่วนใหญ่ต้องไปเลี้ยงดูผู้สูงอายุแทนที่จะลงทุนในการศึกษาและโครงสร้างพื้นฐานสำหรับคนรุ่นใหม่ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามว่าระบบสวัสดิการที่สมบูรณ์แบบเกินไปอาจจะเป็นตัวการทำลายแรงจูงใจในการมีลูกหรือไม่ 3. เกาหลีใต้อัตราเจริญพันธุ์หรือที่เรียกว่า Total Fertility Rate หรือ TFR คือจำนวนบุตรเฉลี่ยที่ผู้หญิง1คนจะมีตลอดช่วงวัยเจริญพันธุ์ซึ่งโดยทั่วไปคืออายุ 15-49 ปีโดยมีมาตรฐานทั่วไปอยู่ที่อัตรา 2.1 หมายถึงผู้หญิง1คนควรมีลูกเฉลี่ย2คนเพื่อทดแทนพ่อแม่ที่จากไปส่วนตัวเลข 0.1 ที่เหลือคืออัตราชดเชยเด็กที่เสียชีวิตไปก่อนวัยเจริญพันธุ์
เกาหลีใต้ทำสถิติโลกด้วยอัตราเจริญพันธุ์ต่ำสุดที่ 0.78 ในปี 2022 และลดต่อเป็น 0.72 ในปี 2023 ตัวเลขนี้หมายความว่าผู้หญิงเกาหลีใต้ 100 คนจะมีลูกเฉลี่ยเพียง 68 คนเท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าระดับที่จำเป็นในการรักษาประชากรให้คงที่ถึงราว 30% โดยสาเหตุมาจากชั่วโมงทำงานยาวนานที่สุดใน OECD หรือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว ช่องว่างค่าจ้างระหว่างเพศสูงสุดและค่าที่อยู่อาศัยในโซลพุ่งสูงรัฐบาลประธานาธิบดียุนซอกยอลประกาศภาวะฉุกเฉินแห่งชาติในเดือนพฤษภาคมปี 2024 จัดตั้งกระทรวงใหม่เพื่อจัดการกับภาวะฉุกเฉินแห่งชาติจากอัตราเกิดที่ต่ำโดยเพิ่มเงินสนับสนุนลาคลอดเป็น1 ล้านวอนต่อเดือนสำหรับครัวเรือนที่มีทารกอายุต่ำกว่า1 ปีและครึ่งหนึ่งสำหรับเด็กอายุ 1-2 ปีการศึกษาเชิงลึกเผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่น่าตกใจสตรีวัย 20-30 ปีมีเพียง 34.7% เท่านั้นที่เห็นว่าการมีลูกเป็นสิ่งจำเป็นลดลงอย่างมากจาก 83.5% ในกลุ่มอายุ 50 ปีการเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนถึงการปฏิเสธวัฒนธรรมแบบเก่าที่คาดหวังให้ผู้หญิงเป็นเพียงแม่และภรรยาเท่านั้นขบวนการเฟมินิสต์รุนแรงที่เรียกว่าโฟบีได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นโดยปฏิเสธ4สิ่งคือการเดทการแต่งงานการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายและการมีลูกขบวนการนี้มีสมาชิกประมาณ 3,400 คนในฟอรัมออนไลน์ Naver ที่เป็นเว็บไซต์ยอดนิยมในเกาหลีใต้แม้จะมีสัดส่วนผู้สูงอายุ 15.1% ต่ำกว่าญี่ปุ่นแต่เกาหลีใต้กำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยเร็วที่สุดในโลกคาดว่าในปี 2050 ผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นเป็น 40% ของประชากรการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนี้ทำให้ระบบสังคมไม่ทันปรับตัวเกาหลีใต้มีอายุขัยเฉลี่ยยาวนานที่สุดในโลกอันดับต้นๆที่ 83.8 ปีการผสมผสานระหว่างอัตราเกิดต่ำสุดและอายุขัยยาวที่สุดนั้นทำให้เกิดสมการทางประชากรศาสตร์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ 4. เยอรมนีคาดว่ามีผู้อายุเกิน 80 ปีจะเพิ่มจาก 6 ล้านเป็น 8-10 ล้านคนในปี 2050 ผู้ต้องการการดูแลระยะยาวเพิ่มจาก 5.7 ล้านเป็น 7.6 ล้านคนซึ่งความท้าทายนี้ทำให้เยอรมนีต้องปฏิรูประบบการดูแลทั้งหมดในเมืองมิวนิกที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยลุดวิกแม็กซิมิเลียนมีหอผู้ป่วยพิเศษที่เรียกว่าวอร์เดอร์อีริเนรุงหรือหอแห่งความทรงจำสำหรับผู้ป่วยสมองเสื่อมขั้นรุนแรงทุกเตียงเต็มตลอดเวลาและมีรายชื่อรอคิวยาวกว่า 200 คนรัฐบาลเยอรมนีสร้างนวัตกรรมที่เรียกว่า Lebenscycle Freundliche Stadt หรือเมืองที่เป็นมิตรกับวงจรชีวิตโดยผสมผสานการออกแบบเมืองอัจฉริยะกับบริการดูแลที่บ้านตัวอย่างเช่นการติดตั้งเซ็นเซอร์ในบ้านผู้สูงอายุเพื่อตรวจจับการล้มหรืออาการผิดปกติผู้สูงอายุในเยอรมนีเริ่มเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่มีอำนาจมากขึ้นพวกเขาควบคุมมากกว่า 60% ของทรัพย์สินทั้งหมดในประเทศการเติบโตของ Silver Economy หรือเศรษฐกิจผู้สูงอายุกลายเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่ตั้งแต่เทคโนโลยีสุขภาพการท่องเที่ยวแบบพิเศษไปจนถึงการออกแบบบ้านและเฟอร์นิเจอร์การศึกษาพบว่าเยอรมนีเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่สามารถเปลี่ยนวิกฤตการแก่ชราเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจได้โดยการพัฒนาเทคโนโลยีและบริการใหม่ๆที่ไม่เพียงแก้ปัญหาภายในประเทศแต่ยังส่งออกไปยังประเทศอื่นที่เผชิญปัญหาเดียวกัน 5. จีนมีผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป 297 ล้านคนหรือ 21.1% ของประชากรและคาดว่าภายในทศวรรษหน้าประชากรวัยทำงาน 300 ล้านคนจะออกจากตลาดแรงงานระบบบำนาญแห่งชาติของจีนเผชิญความเครียดที่ไม่เคยมีมาก่อนอัตราส่วนผู้จ่ายภาษีต่อผู้รับบำนาญลดลงจาก5:1ในปี 1990 เหลือเพียง 2.5:1 ในปัจจุบันแนวโน้มนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่ากองทุนบำนาญอาจจะหมดภายในปี 2035 หากไม่มีการปฏิรูปครั้งใหญ่ผลพวงจากนโยบายลูกคนเดียวที่ใช้มาเป็นเวลา 35 ปีกำลังปรากฏให้เห็นชัดเจนครอบครัวหลายล้านครอบครัวต้องเผชิญกับสถานการณ์ 4-2-1 ซึ่งหมายถึงผู้ใหญ่ 2 คนต้องดูแลปู่ย่าตายาย 4 คนและลูก 1 คนสร้างภาระทางการเงินและจิตใจที่หนักหน่วง
รัฐบาลได้ออกแนวทาง 20 ภารกิจสำคัญเพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพของการบริโภคบริการรวมไปถึงมาตรการรายละเอียดสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจผู้สูงอายุและการเพิ่มการบริโภคในภาคการดูแลเด็กโดยมุ่งเน้นการสร้าง Silver Economy ให้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่ความท้าทายพิเศษของจีนคือการแก่ชราของประชากรส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นก่อนที่จะร่ำรวยซึ่งต่างจากญี่ปุ่นหรือเยอรมนีที่มีระบบสวัสดิการที่แข็งแกร่งก่อนเข้าสู่สังคมแก่ชรา 6. รัสเซียมีประชากรสูงอายุ 14.6% อัตราเจริญพันธุ์ที่ 1.4 สงครามยูเครนทำให้ประชากรชายวัยทำงานลดลงอย่างมากและคาดว่าประชากรจะลดเหลือ 143 ล้านคนในปี 2025 ปัญหาด้านประชากรของรัสเซียเกิดต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งสูญเสียคนจำนวนมากไปรุ่นหนึ่งและนำไปสู่การลดลงของอัตราเกิดทุกๆ 25 ปีเมื่อแต่ละรุ่นที่มีจำนวนน้อยอยู่แล้วก็ยังให้กำเนิดลูกที่น้อยลงไปอีกนโยบายของประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินในการให้เงินแก่มารดาก็ยังไม่สามารถเพิ่มอัตราเกิดได้ตามที่ตั้งใจหรือในกลุ่มที่เขาต้องการส่วนความพยายามของรัฐบาลในการจำกัดการทำแท้งไม่ได้ผลเนื่องจากการเข้าถึงบริการที่แตกต่างกันไปทั่วรัสเซียและผู้หญิงก็เดินทางไปยังภูมิภาคที่มีบริการขณะที่นโยบายล่าสุดที่ส่งเสริมการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเพื่อเพิ่มอัตราเกิดนั้นก็ไม่เป็นที่นิยม 7. บราซิลเผชิญการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วผู้มีอายุ 65 ปีขึ้นไปนั้นเพิ่มเป็น 57% จาก 14.1 ล้านเป็น 22.2 ล้านคนในปี 2022 อายุเฉลี่ยเพิ่มจาก 29 เป็น 35 ปีขณะที่อัตราการเจริญพันธุ์ลดลงจาก 2.1 ตั้งแต่ต้นทศวรรษ 2000 เหลือ 1.6 เท่านั้นระบบสุขภาพแห่งชาติของบราซิล Sistema Único de Saúde หรือ SUS เผชิญความท้าทายจากโรคเรื้อรังเช่นสมองเสื่อมและมะเร็งที่เพิ่มขึ้นประชากรวัยทำงานต้องสนับสนุนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น 46% ขณะที่ปัญหาพิเศษของบราซิลคือความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่สูงทำให้การแก่ชราเป็นไปอย่างไม่เท่าเทียมในเขตเศรษฐกิจดีของเซาเปาโลผู้สูงอายุมีการเข้าถึงบริการสุขภาพและสวัสดิการที่ดีแต่ในเขตชานเมืองและพื้นที่ชนบทผู้สูงอายุหลายคนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดจากตัวเลขเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าบราซิลกลายเป็นตัวอย่างประเทศกำลังพัฒนาที่แก่ก่อนรวยการเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลต่อการวางแผนเศรษฐกิจระยะยาวโดยเฉพาะในด้านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและการศึกษาขณะที่ประเทศไทยของเรานั้นมีผู้สูงอายุ 11.5% ของประชากรในปี 2023 และแม้จะยังไม่ใช่ประเทศที่มีผู้สูงอายุมากเป็นอันดับต้นๆของโลกในปัจจุบันแต่ก็กำลังเป็นประเทศที่เข้าสู่สังคมสูงวัยเร็วเป็นอันดับ 4 ของโลกรองจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้และสิงคโปร์ทั้งนี้ตามรายงานสัมมโนประชากรล่าสุดตั้งแต่ปี 2005 ประเทศไทยถูกจัดประเภทเป็นสังคมสูงวัยเนื่องจากมีผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปคิดเป็น 10% ของประชากรและมีการคาดว่าจะเพิ่มเป็น 28% เป็นสังคมสูงวัยระดับสุดยอดหรือ Super Age Society ภายในทศวรรษหน้าสิ่งที่ทุกประเทศต้องเรียนรู้คือการแก่ชราของประชากรนั้นไม่ใช่ปัญหาที่จะแก้ไขได้อย่างรวดเร็วและด้วยวิธีเดียวแต่ต้องใช้แนวทางบูรณาการที่ครอบคลุมทั้งเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีและวัฒนธรรมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนมุมมองจากการมองการแก่ชราเป็นปัญหาให้ไปเป็นโอกาสในการสร้างสังคมที่ยั่งยืนและเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทราบไหมครับว่านอกจากเรื่องของการผ่อนคลายและลดความเครียดแล้วสารสกัด CBD นั้นยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกหลายด้านเลยครับทั้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันไปจนถึงช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้นซึ่ง Dip CBD นั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทางเลือกใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคนี้โดยเฉพาะครับมีให้เลือกหลากหลายตามความต้องการสำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวมลองเปิดใจให้กับ Dip CBD เป็นตัวช่วยดูนะครับสามารถแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยแค่สแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ